วันนี้เรามาอยู่ท่ามกลางพายุฝนนะครับผมซึ่งอยู่ในป่าดิบชื้นตอนนี้คือเราเปียกกันหมดแล้วนะครับผมสองคนฝนสาดนะครับแล้วก็มีพายุลมมาด้วย
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเด็กในหมงกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่ท่ามกลางพายุฝนนะครับผมซึ่งอยู่ในป่าดิบชื้นโอ้ตอนเย็นที่ผมมานะครับฝนยังไม่ตกเลยนะครับผมแต่มากระหน่ำตอนดึกนะครับตอนนี้คือเราเปียกกันหมดแล้วนะครับผมสองคนฝนสาดนะครับแล้วก็มีพายุลมมาด้วยก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กในหมงด้วยนะครับฝากกดติดตามและก็แชร์กันเยอะๆนะครับผมนี่แม่ครัวของเราก็ทำกับข้าวอยู่นะครับแต่ฝนตกหนักมากนะครับผมว่าต้องทำกับข้าวในเต็นท์ดีกว่านะครับผมคือไฟชีตของเราเอาไม่อยู่นะครับมีฝนรั่วนะครับผมแล้วก็สาดโอเคเดี๋ยวไปทำกับข้าวในเต็นท์กันดีกว่านะครับเอาละครับเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันนะครับผมนี่ท่ามกลางบรรยากาศพายุฝนนะครับแล้วก็มีกับข้าวที่อร่อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีแกงอะไรกันบ้างนะครับนี่คั่วเผ็ดหมูกับลูกตอนะครับผมลูกสตอนะครับเจียลังกะหน้าตาน่าทานนะครับผมต้องมาชิมกันก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับขออภัยนะครับเพื่อนๆ FC ถ้าว่ามีเสียงดังนะครับไม่ค่อยได้ยินนะครับผมเผ็ดอร่อยครับผม
เมนูต่อไปนะครับผมผัดนะครับแตงกวาหมูแล้วก็ไข่เรือลังกะท่ามกลางบรรยากาศฝนตกกลางป่าดิบชื้นนะครับผมใครดูอยู่ตักข้าวมานะครับกินพร้อมกันนะครับผมอร่อยมากผลัดกันนะครับเพื่อนๆปีจานเดียวกิน2 คนนะครับเสื้อผมนะครับข้างหลังเปียกนะครับเปียกครึ่งตัวเดี๋ยวจะต้องลองผิงไฟดูนะครับให้มันแห้งเอาละครับตอนนี้ก็กำลังจะเข้านอนนะครับผมเมื่อกี้ได้ไปใส่กองไฟไว้นิดนึงนะครับเผื่อฟันไฟจะอยู่ได้ยาวจนถึงรุ่งเช้านะครับผมกองไฟไม่รู้ว่าจะติดได้ยาวหรือเปล่าไม่รู้นะครับถ้าฝนตกหนักก็มีละอองฝนสาดเข้ามามีฝนรั่วด้วยนะครับผมก็โชคดีที่ผมได้แก่นไม้มานิดนึงก็ใส่ไว้นะครับเผื่อมันจะติดได้ถึงรุ่งเช้านะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเข้านอนดีกว่านะครับตอนนี้แฟนผมก็นู่นหลับแล้วนะครับนี่มีเปียกนิดนึงนะครับผมโอ้ตอนนี้ก็เป็นเต็นท์2 คนนะครับผมคือนอนเบียดกันได้นะครับ
ก็ไม่กว้าง โอเค เดี๋ยวผมขอตัวหลับก่อนนะครับ เจอกับผมพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรที่ว่าผิดปกติ ก็เดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม ฝันดีนะครับ
ละครับตอนนี้ก็หยุดพักอยู่นะครับผมคือเราเก็บสิ่งของสัมภาระมาแล้วนะครับผมก็ต้องรีบออกจากป่านะครับฝนตกหนักเช้านี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กในมงด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเป็นกำลังใจให้เด็กในมงด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับบ๊ายบาย